กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องทุกท่านครับผมเจหลานยายครับผมวันนี้ก็อยู่กับอาจารย์เพชรครับผมสวัสดีครับเป็นอาจารย์ที่สอนผมเรื่องตกปลาครับตั้งแต่เหยื่อปลอมสปิวหน้าดินทุกอย่างเนี่ยคนนี้ครับตกเก่งมากครับวันนี้ก็มาตกปลากับบรรยากาศที่ฝนจะตกครับผมเอาละครับวันนี้ก็จะมานั่งสปิวกันตรงนี้แหละสักชั่วโมงหนึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะไปดูกันครับแต่ที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็นนี่ครับมีขนมปังไว้เกี่ยวตัวเบ็ดหน่อยหนึ่งแล้วก็เป็นอาหารปลาทั่วไปเอามาบดนะครับไม่ได้ผสมอะไรเลยนี่จะเป็นแบบนี้แรงไม่ตกเอาควันชิ่งเดี๋ยวกันไหมเอาละครับก็เมื่อกี้นะครับฝนตกหนักมากครับก็เลยกลับกันมาแล้วนะครับแยกย้ายกลับกันนะครับผมก็ไม่ได้แต้มอีกแล้วแต่อาจารย์เพชรครับได้ในคลิปเห็นได้ไปแต้มหนึ่งแต่ว่าที่เห็นในกระชังนี้ได้ประมาณ 4-5 ตัวนะครับปลาเป็นปลาสร้อยหางแดงทั้งนั้นเลยโอเคงั้นไม่เป็นไรอันนี้ไม่ได้ปลาไม่เป็นไรครับผมวันหน้ายังมีนะครับอย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์และซับสไครต์ช่องเจลานยายด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่แล้วก็ผมมีเพจ Facebook นะ
เพจ Facebook ก็ชื่อเจหลานยายเหมือนกันเป็นภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษก็ตามด้วยภาษาไทยคำว่าเจหลานยายตรงตัวเลยนะครับอย่าลืมไปกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ